นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ recap นะครับผม Century of Love ปาฏิหาริย์รัก100 ปีนะครับผมก็เรื่องราวนะครับผมเข้ามาสู่ EP 7 และ 8 แล้วนะครับผมใกล้จะจบละ4 ตอนสุดท้ายนะครับผม 7 8 ก็เป็นจุดที่เราคิดกันเนาะว่าที่ EP ก่อนเนาะเรามีความมาว้าวๆกันอยู่นั่งกับคุณแม่อยู่เนาะในโรงพยาบาลเนาะ reaction recap กันในโรงพยาบาลเลยแล้วก็พูดคุยกันว่าต่อเดี๋ยวคุณวาดเนี่ยที่หน้าเหมือนคุณวาดจะมาปรากฏตัวเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นแต่ก็เดาไว้ก่อนแล้วว่าคงไม่ใช่ตัวจริงคงเป็นคนที่เป็นแบบสุชาติส่งมาก็เป็นไปตามที่คิดไว้จริงๆก็คือสุชาติส่งมานะครับผมก็ไม่ใช่ตัวจริงๆแต่ทีนี้มันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเรียบเรียงไล่เรียงเรื่องราวก่อนดีกว่าว่า EP 7 ถึง 8 เป็นยังไงบ้างมีคนถามเข้ามาเยอะว่าทำไมพี่แฮมไม่ทำเป็น reaction ทำไมถึงไม่มีภาพทำไมถึงพูดอย่างเดียวมันทำไม่ได้นะฮะ reaction น่ะเขาให้ทำแค่2 EP แรกเองอะแล้วก็แบบ2 EP รวมกัน10 นาทีอย่างเงี้ยก็คือจะทำไปทำไมถูกไหมก็เลยคิดว่ารีแคปดีกว่าพูดคุยกันดีกว่านะครับผมเพราะงั้นใครอยากดู reaction ลองไปหาดูได้เห็นมีเมืองนอกเขาลง reaction อยู่นะเขาจะลงในแพลตฟอร์มที่เหมือนกับว่ามันหลบลิขสิทธิ์ได้หรือว่าเขาอาจจะไปลงแบบว่าเป็นแบบทำโลโก้อะไรมาบังตัวหน้าจอตัวที่ดูซีรีส์ไว้ซึ่งถามว่าจริงๆมันดูสนุกหรอแล้วมันต้องหลบแบบนั้นในเมื่อเขาไม่อยากให้ทำเราก็ไม่ต้องทำเนาะเราไม่ต้องไปหาช่องทางหลบให้มันลงให้ได้เพื่ออะไรถูกปะเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ตั้งใจเราทำเขาไม่ได้ลิขสิทธิ์เราทำก็ไม่ต้องทำแค่นั้นเองนะครับผมว่าคิดว่าพูดคุยกันก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับเรื่องนี้นะจนกว่าเขาจะอนุญาตเดี๋ยวค่อยทำเป็น reaction ละกันเอางี้ดีกว่าโอเคงั้นกลับมาต่อกันนะครับผมกับการ recap ใน EP 7 EP 8นะฮะเรื่องราวมันก็เกิดจากตอนที่แล้วเลยเป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้วรักกันดีแล้วนะครับผมเพิ่นนะครับผมอยู่ดีๆก็มีการนัดเจอกันไปเจอคุณวาดขึ้นมาซึ่งเป็นคนที่หน้าเหมือนคุณวาดซึ่งไปเจอกันที่ตัวของสันเจ้านะครับผมก็เลยว้าวมากๆตัวของเต่าเองก็บอกว่านี่แหละคือคนที่ตามหาที่บอกมีญาติอยู่ที่เชียงรายนะครับสายตระกูลเดินจากคุณวาดเลยเป็นเจ้าพระยาอะไรก็ว่าไปนะครับไม่รู้เมคอัพประวัติตัวเองขึ้นมายังไงก็บอกว่าตัวเองนั้นคือคุณวาดนะครับแต่หน้าเหมือนจริงๆหน้าเหมือนจนตัวซาร์เองก็แปลกใจนะครับผมจนตัวคนวาดคนนี้ก็รู้แหละมันมีความเป็นเฟกอยู่มันดูเล่นละครเนาะแล้วคนดูก็คงจะรู้ว่าดูเป็นเล่นละครเขาก็เล่าประวัติของเขาว่าเขาตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเห็นภาคภู
คุณซานมาตลอดเลยไปสถานที่นู่นนี่นั่นก็มันเล่าซะละเอียดจนรู้สึกว่าเขาเตรียมมาเล่าละเอียดจนเหมือนมีคนเล่าให้เขาฟังก็คือจริงๆก็คือคุณสุชาติเล่าให้เขาฟังนะฮะก็เขาก็รู้เรื่องราวมาเป็นอย่างดีเตรียมตัวมาดีมากๆเล่าเสมือนแบบโอ้โหเล่นละครแบบดราม่ามากร้องไห้พาไปโรงยิวก็มีความรู้สึกว่าโอ้กลัวจังเลยนี่คือสถานที่ที่เขาถูกฆ่าใช่ไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ศาลรู้สึกว่าเชื่อว่าคนนี้คือวาดตัวจริงแต่จังหวะที่เขากอดกันอยู่นั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าอาจูก็มาพร้อมกับวีนะครับผมแล้วก็เห็นฉากของการที่มีการกอดกันวีก็รู้สึกว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมอยู่ดีๆเรารักกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วทำไมอยู่ดีๆคุณปู่ซานของเราเนี่ยดันไปกอดกับคนนู้นคนนี้ก็เลยยอมไม่ได้ซานก็เลยไม่มาอธิบายแต่ตัววีเองก็ไม่พร้อมจะฟังแล้วก็ไม่เปิดรับฟังด้วยนะครับผมว่าไม่โอเคกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวว่าตกลงเนี่ยใครคือคุณวาดตัวจริงกันแน่ที่กลับชาติมาเกิดสุดท้ายก็เลยมีการแบบว่าให้มีการใช้การทดสอบเต่าก็เลยทดสอบโดยการที่เอาหินศิลา5สีมาแล้วกันซึ่งก็จะเห็นว่าการเก็บศิลา5สีเนี่ยมันเก็บแบบลึกลับมากต้องใช้ 4-5 กุญแจเนี่ยเปิดล็อกเอากุญแจจากตรงนั้นตรงนี้ทีเพื่อจะไปเอาศิลา5สีออกมาพอได้ศิลา5สีออกมาเสร็จแล้วเนี่ยก็มาทดสอบสวดมนต์ไร้คาถาอะไรบางอย่างว่าถ้าสมมติอยู่ต่อหน้าใครแล้วเรืองแสงก็แสดงว่าคนนั้นนะคือคุณวาดตัวจริงความพีคมันอยู่ที่ว่ามันเรืองแสงทั้งสองคนซึ่งมันเรืองแสงทั้งสองคนอ่ะเราเข้าใจว่าเพราะว่ามันน่ะมีตัว V อยู่ตรงนั้น V ยืนอยู่ตรงนั้นตราบใดที่มีการสวดพิธีแล้ว V อยู่ในห้องนั้นหรืออยู่ในแอเรียนั้นมันก็เรืองแสงหมดนั่นแหละแต่เผอิญมันเป็นเรืองแสงต่อหน้าคุณวาดด้วยก็ทำให้คนเชื่อว่านี่แหละคือคุณวาดตัวจริงซึ่งทุกคนก็แบบไม่โอเคทำไมนี่ไปวาดตัวจริงได้ไงวีสิต้องเป็นตัวจริงแล้วจะทำยังไงดีทุกคนก็รู้สึกว่าเห็นใจวีเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งนารัตอาชงอะไรอย่างเงี้ยตัวจูเองก็รู้สึกว่ามันเป็นการที่มันเกิดความอึดอัดใจมากตัวอาจูเองเนี่ยเขารู้สึกว่าในเมื่อเหล่าโจกงเขาว่ารักกับวีแล้วทำไมต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นด้วยก็สงสารเหล่าโจกงอีกสุดท้ายวีก็รู้สึกว่าโอเคฉันอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วฉันต้องไปฉันก็เลยเก็บข้าวเก็บของนะครับผมออกไปนะออกไปซึ่งก่อนที่จะเก็บข้าวเก็บของออกไปเนี่ยสิมันก็มีเหตุการณ์ที่เหมือนกับวีเนี่ยเขาได้ข่าวมาก่อนว่าคุณยายเขาจะเสียแล้วคุณยายป่วยหนักมากเลยต้องมีการผ่าตัดซึ่งคุณหมอก็ได้ทำเรื่องย้ายโรงพยาบาลให้ก็คือหมอเติร์ดนะครับย้ายโรงพยาบาลให้แล้วก็มีเรื่องของการที่ต้องรักษาตัวนะฮะซึ่งเขารู้สึกว่าไม่ได้การแล้วเขาอยากให้คุณยายอยู่กับเขาต่อไปเขาก็เลยตัดสินใจเนี่ยที่จะเอาหินศิลา5สีเนี่ยมาช่วยก็เลยเลือกที่จะไปขโมยเพราะเขารู้ที่ซ่อนหมดแล้วนี่กุญแจอยู่ตรงไหนไปหยิบเอาศิลา5สีมาแล้วก็เลือกที่จะมาส่งให้มารักษาคุณยายซึ่งก่อนที่ตัวเขาจะไปเอาศิลา5สีมาเนี่ยมันก็จะมีการที่เหมือนกับเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนวาดเนี่ยที่เป็นแบบวาดตัวปลอมเนี่ยพยายามจะแบบเอาใจคุณซานให้ได้พยายามจะแบบพรูฟให้ได้ว่าฉันคือคนจริงตัวจริงนะแล้วก็มีการไปพูดกับวีด้วยนะครับผมว่าส่งคืนคุณซานให้ฉันเถอะฉันน่ะคือคนที่จะช่วยเหลือคุณซานได้ให้คุณซานรอดพ้นจากเหตุการณ์ครั้งนี้แล้วมันยิ่งทำให้วีเชื่อเข้าไปอีกว่าเนี่ยคือว่าตัวจริงกลับมาแล้ววีก็รู้สึกว่าฉันอาจจะต้องปล่อยคุณซานไปก็ได้เพราะว่าถ้าคุณซานอยู่กับฉันและฉันไม่ใช่ตัวจริงวันที่เหตุการณ์ครบ100 ปีฉันอาจจะไม่ใช่คนที่เป็นตัวจริงในการที่จะป้อนหินให้กับคุณซานและกลับมามีชีวิตต่อก็ได้เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นวาดก็ได้ที่เป็นตัวจริงเพราะฉะนั้นเขาควรถ้าเขารักตัวของซานจริงเขาควรปล่อยตัวของซานไปมันก็มันตีกันในหัวเนาะประกอบกับคุณยายมาป่วยอีกก็เลยตัดสินใจว่างั้นฉันเอาหินไปช่วยคุณยายก่อนแล้วเสร็จแล้วฉันค่อยเอาหินมาคืนก็ตั้งใจทำเป็นแบบนั้นแหละไม่ตั้งใจแบบว่าขโมยแบบมันยืมใช้แต่จริงๆเป็นนัยยะที่พี่แฮมอยากจะถกเถียงเหมือนกันว่าอย่างนี้เรียกว่าขโมยไหมจริงๆมันก็คือจุดประสงค์แรกของวีอยู่แล้วแหละที่ตั้งใจมาขโมยเนาะตั้งแต่รอบก่อนแต่ถูกเข้าใจผิดเพราะว่าตัวของสุชาติมาขโมยตัดหน้าไปก่อนซึ่งมันเป็นความที่เข้าใจผิดมาทั้ง2 รอบเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วถ้าคนอื่นรับรู้เรื่องนี้แล้วรู้สึกว่าวีก็เป็นคนไม่ดีเหมือนกันนะวีก็เป็นคนผิดเหมือนกันที่ตั้งใจจะมาเอาผลประโยชน์จากเหล่าโจกงเนาะแต่มันก็เกิดขึ้นก่อนที่จะรักกันและเกิดขึ้นก่อนที่จะรู้สึกดีต่อกันเนาะถ้าเขารู้ว่าเอาหินไปแล้วเหมือนกับว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่มันไม่ดีเนี่ยเขาคงไม่ทำที่แฮมพูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าหลังจากที่เขาเอาหินไปช่วยคุณยายก็บอกให้เขาเอามาคืนเนาะเพราะว่าสิ่งที่มันมีอยู่ตอนนี้มันช่วยเขาไม่ได้หรอกและที่คุณทำแบบเนี้ยคุณรู้ได้ไงว่าเหล่าโจกงไม่ต้องการหรืออาซานไม่ต้องการเสร็จแล้วประโยคช็อตนี้เป็นช็อตที่พี่แฮมเลิฟมากๆคือซีนที่คุณยายเนี่ยพูดกับตัวของวีเนาะว่าแบบคุณยายอยู่มานานแล้วมันถึงเวลาที่เขาต้องจากไปแล้วเขาควรจะเปลี่ยนที่อยู่ได้แล้วแต่ไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยแต่ไปอยู่ในใจของวีเป็นฉากที่ดูตอนนั้นรู้สึกว่าโอ้โหแบบ
ซึ้งมากร้องไห้ด้วยเลยตอนดูรู้สึกแบบเขาทำซีนนี้ออกมาได้ดีมากมันเหมือนกับว่าเป็นการทำให้วีตระหนักได้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขากำลังช่วยมันเป็นการช่วยในมุมของเขาที่เขาเห็นแก่ตัวที่อยากจะให้คุณยายอยู่แต่เขาคือลืมถามคุณยายไปว่าคุณยายเขาอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปไหมมันคล้ายๆกึ่งการุณยฆาตนิดๆนะครับคือความรู้สึกคือมันเหมือนแบบตัวเจ้าตัวไม่อยากอยู่แล้วแต่ลูกหลานกลับยื้อไว้พอลูกหลานไม่อยากให้เจ้าตัวตายเหมือนเราพยายามจะช่วยเหลือพ่อแม่เราให้มีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อให้เขาอยู่กับเราทั้งที่เราเคยถามเจตนารมณ์เขาหรือเปล่าว่าเขาอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปหรือเปล่าในจังหวะที่เขาเหมือนกับรู้อยู่แล้วว่าตัวเองแบบร่างกายมันแบบร่างกายที่แก่แบบเนี้ยฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วฉันอยากจะไปจากที่นี่ได้แล้วบางทีมันคือความพร้อมใจคือความสมัครใจของเจ้าตัวเองหรือเปล่าบางทีเราว่าเรื่องนี้มันน่าคิดเหมือนกันเนาะแต่เราไม่ได้แต่เรื่องนี้ถ้าจะถกกันมันถกกันยาวนะฮะผมแต่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เคยคุยกับพ่อแม่เหมือนกันจริงๆอยากให้แม่มานั่งใน EP นี้มากเลยคุณแม่เคยบอกไว้เหมือนกันว่าถ้าเขาป่วยไปแรงที่เป็นโรคมะเร็งไม่ต้องทำคีโมให้เขาเลยนะเขาไม่อยากทรมานด้วยคีโมเขาคิดว่าเขาทรมานด้วยมะเร็งและตายจากไปดีกว่าเราว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันเลยคือเขาไม่อยากจะอยู่ต่อไปแล้วเขารู้สึกเขาอยู่มานานแล้วเขาไม่อยากจะมายื้อชีวิตเขาไว้อีกแล้วอะไรเงี้ยเราว่าตรงนี้คือสิ่งที่แบบมันทำให้เราได้คิดเหมือนกันว่าบางทีถ้าเราอยากจะรักษาคุณแม่บางทีมันคือเหตุผลของเราหรือเปล่าเราได้ถามเขาหรือเปล่าว่าเขาอยากจะอยู่ต่อไปหรือเปล่ามันมีหลายๆเหตุผลนะฮะซึ่งนี้คล้ายๆกันซึ่งทำให้วีก็ตระหนักเลยว่าจริงๆแล้วเขาก็รู้สึกผิดแหละเขาก็ทำไม่ถูกแล้วเขาก็ยายเขาไม่เห็นควรด้วยที่จะให้ทำแบบนี้และการที่คุณทำแบบนี้คุณทำใช้ไม่เป็นและไม่ใช่ว่าคุณช่วยคุณยายเสร็จแล้วคุณซานจะรอดหรือเปล่าคุณก็ไม่รู้เอาไปคืนดีกว่าสุดท้ายแล้วเขาก็เลยแบบโอเคมาเจอเพื่อนก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคนะก็สุดท้ายตัดสินใจแอบเข้าไปในบ้านเพื่อเอาไปคืนนะฮะซึ่งจริงๆตอนนั้นในบ้านเนี่ยก็คือรู้แล้วว่ามีศิลาหายไปเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพอศิลาไม่อยู่เหล่าโจโกงเนี่ยหรือซานเองเนี่ยก็คือแบบว่าล้มนะครับผมแบบป่วยเพราะศิลาห่างตัวเนาะมันก็ทำให้เกิดนู่นนี่นั่นขึ้นมาอาการต่างๆบาดเจ็บต่างๆก็วนกลับคืนมาอะไรเงี้ยก็เลยรู้ว่าศิลาหายไปแล้วพอรู้ว่าศิลาหายไปแล้วเนี่ยก็เลยคนที่เอาไปคือใครก็คือวีซึ่งสุดท้ายวีก็เข้ามาจะมาคืนแต่ได้เห็นแอบฟังก่อนเลยก็ได้ยินว่าเนี่ยซึ่งเป็นว่าตัวปลอมเนี่ยพยายามจะใส่ไฟว่าหรือจริงแล้วเป็นคนที่วีเอาไปวีเป็นคนเอาไปหรือเปล่าวีเขาตั้งใจจะเอาไปหรือเปล่าวีเขาเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยสุดท้ายปุ๊บวีก็ได้ทนไม่ได้แล้วก็เปิดโพรงเข้ามาแล้วก็เฉลยบอกทั้งหมดว่าจริงๆแล้วผมเอาไปเองแหละผมต้องการไปช่วยยายก็ทำให้ในสายตาของชงแล้วก็รัดรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมวีเป็นคนแบบนี้วีเป็นคนไม่ดีเลยแต่ในสายตาของซาไม่ได้มองแบบนั้นคือมองว่าเขาต้องมีเหตุผลมากกว่านั้นแหละแต่เขาไม่ได้พูดก็เลยเลือกที่จะแบบเอามาคืนแล้วก็เก็บกระเป๋าออกไปซึ่งพอทำให้ตัวของซานตื่นขึ้นมารู้สึกว่ามันไม่โอเคเขาต้องไปเคลียร์เรื่องนี้ให้ได้เขาพยายามจะไปตามหาตัววีก็ไปถึงบ้านนู่นนี่นั่นเนาะไปตามหาตัววีซึ่งวีก็ไม่อยู่ให้เขาเคลียร์แล้วเพราะวีหายไปแล้วนะครับผมวีก็ไปหลบอยู่ที่คอนโดของหมอเติร์ดซึ่งตัวเขาเองก็ตามไปเจอหมอเติร์ดก็รู้สึกว่าคุณเกิดอะไรขึ้นไปคุณทะเลาะอะไรกันมาเป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ยซึ่งตัวของหมอเติร์ดเองเนี่ยเขาก็รู้สึกแค่ว่าแบบเพราะเหตุนี้ใช่ไหมเพราะเธอมีคนอื่นใช่ไหมเพราะจังหวะที่มาเจอหมอเติร์ดเนี่ยดันมาเจอตัววาดตามมาด้วยแล้วก็มาทำเหมือนกับแบบฉันเป็นเจ้าของตัวของซานอะไรเงี้ยตัวหมอเติร์ดก็เลยเข้าใจว่าคุณผิดสัญญานี่คุณมาทำแบบนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยคุณไม่ดูแลเขาให้ดีตามที่คุณสัญญาไว้ซึ่งจริงๆฉากนี้เป็นฉากที่มันเป็นคำตอบเรียบร้อยแล้วนะฮะว่าทำไมถึงคนวาดไม่ใช่ตัวจริงเพราะที่เราเดาไว้อยู่แล้วว่าถ้าวาดเป็นตัวจริงมันต้องมีความสัมพันธ์กับทางหมอเติร์ดมากสิแต่ทำไมเพราะหมอเติร์ดคือชาติที่แล้วเนาะคือคุณหม่อมไตรที่เป็นคนฆ่าวาดแต่กลับเป็นวีที่มีความสัมพันธ์มากกว่าด้วยซ้ำอะไรเงี้ยมันก็เป็นฉากนี้ก็คือเฉลยด้วยซ้ำว่าถ้าวาดตัวคนนี้เป็นตัวจริงและจำเหตุการณ์ตอนที่ตายได้จริงว่าใครเป็นคนฆ่าเขาต้องจำหน้าหมอเติร์ดได้แต่หมอเติร์ดเดินส่วนเขาตอนที่มามินิมาร์ทแล้วตอนที่วาดไปคุยกับวีเพื่อจะเกลี้ยกล่อมวีให้คืนซานมานะพอเป็นแบบนั้นเนี่ยมันยิ่งเป็นฉากคอนเฟิร์มคนดูเลยว่าฉากนี้คือฉากที่การพิสูจน์ว่าวาดคนนี้คือตัวปลอมและมันไม่มีความสัมพันธ์เดียวกับเติร์ดเลยอะไรเงี้ยเติร์ดไม่มีความคุ้นเคยกับคนนี้เลยอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยคนอื่นก็ยังในเรื่องก็ยังจับกันไม่ได้เรายังไม่ได้สงสัยยังไม่ได้เอะใจกันจนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือได้เรื่องได้ราวตัวของซานเองต้องไปขอร้องให้ต้นช่วยนะครับผมก็ไปกับอาจูต้นที่เป็นเพื่อนวีก็เลยตัดสินใจโอเคช่วยก็ได้เพราะจริงๆแล้วเขาก็รู้เหตุผลว่าวีไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นก็เลยเปิดโอกาส
ในการที่เหมือนกับว่าให้ต้นน่ะล่อวีมาวีก็เลยเอาข้าวต้มมาให้ต้นเนาะค่ะคิดว่าต้นแบบว่าป่วยอะไรเงี้ยสุดท้ายปุ๊บก็คือโดนซานดักไว้อยู่แล้วซานก็ขอเคลียร์ไปเคลียร์มาก็คือเขาเลือกแล้วตัวซานเขาตัดสินใจแล้วส่วนหนึ่งเพราะจูเป็นคนเหมือนกับว่าบิวด้วยว่าแบบจูเครียดแทนซานเพราะว่าเขารู้สึกไม่ดีเลยกับเหตุการณ์ครั้งนี้ถ้าเป็นเขาก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันว่าต้องเลือกใครเพราะว่าต้องเข้าใจก่อนนะฮะว่าถ้าซานเนี่ยเขาเลือกวีเพราะรักเนี่ยเขาต้องตายเพราะเขาตอนนั้นทุกคนคิดว่าวาดคือตัวจริงเนาะแต่เขาเลือกวาดในขึ้นมาเนี่ยเขาก็ต้องเลือกคนที่เขาไม่ได้รักในตอนนี้แล้วแต่คือเพื่อให้เขามีชีวิตตัวเองอยู่ซึ่งในมุมของคนเนี่ยก็อาจจะมองว่าถ้าคนที่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อคนจะมองว่าฉันคงจะเลิกวาดแหละฉันอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อแม้เขาฉันไม่รักเขาแล้วก็ตามแม้เขาจะเป็นคนที่กลับมาเกิดใหม่ก็จริงแต่วันเนี้ยความรู้สึกมันได้เปลี่ยนไปแล้วมันได้รักวีเข้าไปแล้วฉันก็จะเลือกที่มีชีวิตอยู่ต่อฉันก็ยอมที่จะทิ้งวีอาจจะเป็นแบบนั้นแต่ไม่ใช่ซานเนี่ยเขารู้สึกว่าวันนี้เขาได้รักวีแล้วเขาไม่ได้รักคนที่ชื่อวาดอีกต่อไปแล้วถึงวีจะไม่ใช่วาดก็ตามเพราะตอนเนี้ยมันเหมือนกับมีวาดกลับมาแล้วเนาะแต่วันนี้ความรู้สึกมันได้เปลี่ยนไปแล้วมันกลับมาย้อนไปฉากแรกที่เหมือนกับเขาพาวีไปที่โรงงิ้วแล้ววีบอกว่าใครต้องมารอกันแน่ถ้าเป็นเขาเป็นคนรักกันเขาไม่อยากให้มารอหรอกแล้วบางทีเรารอไปแล้วเวลามันเปลี่ยนไปแล้ว100 ปีคนอาจจะเปลี่ยนใจไปแล้วก็ได้คำประโยชน์มันกลับมาเนาะมันทำให้เห็นซานเห็นว่าจริงๆแล้วว่าจริงๆแล้วอะถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงมันก็เกิดขึ้นกับเขาแล้วนั่นคือการที่เขาได้รักวีแล้วในตอนนี้ไม่ได้รักวาดอีกต่อไปแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือใจเขาเปลี่ยนไปแล้วเพราะฉะนั้นเขาเลือกวีก็ได้เพราะว่าถึงเขาจะมีเวลาอยู่ได้อีกไม่นานแต่อย่างน้อยช่วงสุดท้ายของชีวิตเขาอะเขาก็ขอเลือกความสุขละกันที่จะได้อยู่กับวีเพราะอย่างน้อยเขาก็เด็กใน100 ปีที่เขาอยู่มาวันนี้มันมีค่าแล้วว่าเขาได้รู้เขารักใครเขาได้ใช้ชีวิตอยู่กับคนที่เขารักมันอาจจะแฮปปี้กว่าการที่เขาได้อยู่กับคนที่เขาไม่รักโดยที่เขาทิ้งคนที่เขารักไปก็ได้ก็เลยเลือกที่จะใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายอยู่กับวีดีกว่าเลยเลือกที่จะไปง้อวีนะครับผมแล้วก็ปล่อยวาดไว้ก็เลยตัดสินใจตามที่อาจูบิวเพราะอาจูบอกเขาตัดสินใจไม่ได้เหมือนกันแต่ซานบอกเขาต้องตัดสินใจซึ่งเขาตัดสินใจคือการเลือกวีโดยการที่ไปง้อวีซึ่งวีอ่ะก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งเหมือนกันนึกถึงว่าถ้าเราเป็นวีมันก็เป็นอีกอารมณ์ในความที่รู้สึกว่าฉันก็สับสนนะฉันรักเขาแหละคุณซานเนี่ยแต่ถ้าฉันเลือกที่จะเลือกคุณซานอ่ะฉันก็อยู่กับเขาได้อีกไม่นานเพราะฉันไม่ใช่ตัวจริงคุณวาดคือตัวจริงถ้าฉันรักเขาจริงฉันควรปล่อยเขาคบกับคุณวาดให้เขามีชีวิตต่อไปมันคือการรักในมุมของการคิดแทนกันพูดอย่างนี้ดีกว่าคือวีก็รักซานแต่ก็คิดแทนว่าถ้าซานที่จะเราไม่ควรเห็นแก่ตัวเราควรปล่อยซานไปเจอคนที่เขาคู่ควรแล้วก็มีชีวิตอยู่ต่อไปถ้าเขาเก็บเอาไว้ความสุขที่เขามีมันก็แค่20 กว่าวันอีก2 อาทิตย์ต่อจากนี้ที่คุณซานใกล้จะตายแล้วเขาจะทนความจากลานั้นได้หรอ1มันก็มีความเห็นแก่ตัวคนความคิดไปนะครับเพิ่งเห็นแก่ตัวเองเห็นแก่ตัวคุณซานมันปนแล้วมันทำให้เขาสับสนว่าเขาต้องเลือกอะไรดีเขาเลือกไม่ถูกคือเขาอยากจะเลือกทางที่มันรู้สึกว่าอย่างน้อยซานต้องอยู่เขาหนึ่งนะความรู้สึกคือเป็นความรู้สึกที่มันลำบากมากคุณยายเขาก็จะเสียเนาะเขาก็จะเสียคนที่เขารักไปและถ้าเขาเลือกที่จะรักคุณซานเนี่ยเขาก็จะเสียคุณซานไปอีกคนนึงซึ่งเขาอาจจะรับไม่ไหวก็ได้การเสียคนที่เขารัก2 คนไปในเวลาไล่เลี่ยกันเขาเลือกที่จะเก็บคุณซานไว้ดีกว่าและให้ซานไปอยู่กับคุณวาดดีกว่าซึ่งไอเหตุการณ์เนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่โอเคเขาต้องตัดใจออกไปจากตรงนี้ให้ได้เขาไม่โอเคแล้วเขารู้สึกว่าเขาจะต้องแบบว่าไม่ไปคืนดีหรือคบกับตัวของตัวของซานใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลือกที่จะแบบออกไปไม่ยอมคบต่ออะไรเงี้ยซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือตัวซานเองก็เหมือนจะง้อแต่ก็ง้อไม่สำเร็จนะครับแม้เขาจะรักมากจะกอดมากแต่คือวีเขาเลือกที่จะเหมือนกับปล่อยตัวคุณซานไปดีกว่าอะไรเงี้ยขณะเดียวกันเนี่ยซานเองก็ไปย้ำกับตัวของวาดว่าไม่ฉันเลือกคบเธอไม่ได้จริงๆฉันรักวีมากๆเลยซึ่งวาดเองก็ได้ทีว่าโอเคคุณทำผิดกับสัญญาที่เคยให้ไว้กับฉันขอศิลา54ไปละกันเป็นของแลกเปลี่ยนซึ่งพอเอาศิลา54ไปเนี่ยก็คือตรงนี้ก็เป็นอะไรที่มันรู้สึกว่าดูตอนดูก็ตลกนิดนึงที่ว่าทำไมตัวของซานเนี่ยมันให้ศิลา54วาดง่ายจังเลยซึ่งแบบมันเป็นของสำคัญของชีวิตเขาอะเนาะแต่เขาให้ง่ายจังเลยซึ่งมันก็ให้เหตุผลใน EP ต่อมาใน EP ที่8นะว่าที่ให้ง่ายเพราะว่าเขาไม่อยากจะเก็บชีวิตเขาไว้แล้วเขาตั้งใจจะทิ้งชีวิตนี้แล้วเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเขาเชื่อมั่นว่าวาดคือตัวจริงแล้วถึงให้เขาต้องทำพิธีกลืนหินโดยมีวาดกลืนหินให้เขาอะแล้วเขามีชีวิตอยู่ต่อไปอะโดยที่ไม่มีวีเขาก็ไม่เอา
เขาได้ตัดสินใจแล้วเขาเลือกวีเขาเลยยอมที่จะทิ้งสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยให้กับวาดไปละกันแล้วเขาเอาชีวิตของเขาไปอยู่กับวีในช่วงเวลาสุดท้ายดีกว่าโดยเขาก็ลืมคิดไปว่าถ้าเขาอยู่ได้ไม่นานน่ะเขาจากไปเขาจะทำลายความรู้สึกของวีขนาดไหนเหล่าโจกงก็ลืมนึกถึงข้อนี้ไปแต่ก็มีเหตุผลแหละในการที่รู้สึกว่าโดยน้อยฉันได้เลือกคนที่ฉันรักก่อนที่ฉันจะตายก็เลยเลือกที่จะให้หินเนี่ยกับวาดไปวาดได้ไปก็โชว์ด้านร้ายของตัวเองนะครับว่าจริงๆแล้วตัวเองไม่ถูกเป็นตัวปลอมนะจ๊ะแล้วก็ติดต่อหาคนที่จะซื้อเลยนะฮะก็คือสุชาตินั่นเองซึ่งพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยมันก็ลากมาถึง EP 8 ว่าพอให้หินไปแล้วเหล่าโจคงก็ป่วยหนักเลยนะครับผมสุดท้ายเนี่ยตัวเต่าเองต้องช่วยในการเอาผงทูบที่อยู่ในกระถางทูบของเจ้าแม่นิวาเนี่ยมาช่วยไว้นะฮะให้ห้อยไว้กับตัวตลอดเวลาแทนหินไปก่อนระหว่างนี้ก็ต้องตามหาหินเอามาคืนให้ได้นะฮะก็ต้องตามหาคุณวาดก็เลยไปหาที่ห้องเช่าก็เจอว่าคุณวาดไม่อยู่แล้วคุณวาดหายไปแล้วนะครับผมเพราะว่าไม่รู้ว่าคุณวาดไปไหนแล้วก็ติดต่อห้องเช่าที่เคยบอก222ก็ไม่เจอคุณวาดด้วยอะไรเงี้ยก็เลยมานั่งถกกันที่ศาลเจ้าว่าตกลงคุณวาดเป็นยังไงจะเจอตัวคุณวาดได้ยังไงอะไรเงี้ยซึ่งวีเองเนี่ยพอรู้เหตุการณ์ว่ามันเป็นแบบนี้เนี่ยว่าตัวของเราโจกงเขาไปง้อวีด้วยพร้อมกับไอ้สร้อยห้อยขี้ทูบเนี่ยเนาะแล้วตัวของวีเองไม่ยอมมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่าพอเราโจกงวิ่งตามมาเนี่ยซานวิ่งตามมาเนี่ยล้มวีเองก็เลยแบบเฮ้ยขอความช่วยเหลือเลยมาเจอคุณเต่าก็เลยมาช่วยเหลือไว้แล้วพบว่าที่ล้มเพราะว่าไอ้ตัวห้อยมันหลุดออกไปอยู่ในห้องของวีก็เลยมีการเอาไปหาไอ้ตัวซองใส่ขี้ทูบนั้นมาใส่คอใหม่แล้ววีก็อยู่ดูแลซานพอซานตื่นขึ้นมาซานก็เลยดึงวีไว้ว่าฉันเลือกที่อยู่กับเธอจริงๆและฉันเอาหินให้กับตัววาดไปแล้วเพราะฉันไม่ได้อยู่กับเขาไม่อยากคบเขาไม่อยากคบวาดแล้วอยากจะคบตัววีจริงๆซึ่งไอเหตุการณ์ตรงนี้แหละมันก็กลายเป็นเหตุการณ์ที่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่ตัวของซานเองเนี่ยจะมาเหมือนกับตามหาว่าวาดอยู่ที่ไหนนะครับผมแล้วก็มาเจอกับตัวหมอเติร์ดด้วยตัวหมอเติร์ดเองเนี่ยก็มาพอดีเพราะว่าต้องการมาตามหาวีเนาะมาเจอวีอะไรเงี้ยก็มาเจอกันหมดเลยแล้วสุดท้ายเนี่ยก็มาคุยกันแล้วก็มาคุยกันเสร็จแล้วเนี่ยก็เกิดเอะใจขึ้นมาว่าหมอเติร์ดเนี่ยมารู้ความจริงว่าสุดท้ายแล้วซานอายุเป็น100 ปีอยู่ที่สันเจ้านู่นนี่นั่นจนฟังความจริงทั้งหมดแล้วก็รู้ว่าตัวหมอเติร์ดเองคือคนที่100 ปีที่แล้วคือคนที่ฆ่าคุณวาดตัวของหมอเติร์ดเองก็แทบจะไม่เชื่อเรื่องนี้หรอกแต่ก็ยอมเชื่อแล้วก็เอาหน้าของวาดให้ดูสุดท้ายมาเอะใจว่าคนนี้เคยเจอกันแล้วนี่แต่ทำไมตอนที่เคยเจอกันทำไมเขาถึงจำหน้าหมอเติร์ดไม่ได้ก็เลยเรื่องแดงขึ้นมาว่าวาดนั่นแหละคือตัวปลอมทุกคนก็เลยโดนต้มทีนี้ทำยังไงล่ะก็ต้องหาวิธีที่จะเอาศิลาคืนมาซึ่งตอนนั้นวาดเองก็ไปดีลเรียบร้อยแล้วซึ่งตอนที่ตามหาตัววาดเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์ที่หาตัววาดให้เจอก่อนนะครับผมซึ่งตัวต้นมาพอดีแล้วต้นก็บอกว่าวาดเนี่ยแต่งมาที่ผับนะฮะผมมาเจอที่ผับซึ่งตัวของต้นเองบอกว่าน่าจะต้องไปหาที่ผับอะไรเงี้ยซึ่งตัววีเองก็ไปช่วยหาที่ผับจนไปเจอวาดแล้วก็ไปตามวาดออกไปซึ่งมันประจวบเหมาะกับการที่ว่าตัววีมาเจอว่าวาดดีลกับสุชาติอยู่แล้วได้รู้ว่าจริงๆวาดคนเนี้ยมันแบบเอาหินศิลาเนี่ยไปให้สุชาติก็ได้รู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดก็คือสุชาตินะครับผมเรื่องมันก็เลยทั้งหมดทั้งมวลก็เลยแดงขึ้นมาแล้วว่าสุชาติเป็นต้นเหตุนะครับผมแล้ววาดก็คือมาต้มพวกเราก็เลยต้องหาทางที่จะเอาศิลาคืนมาวาดเองก็เอาหินไปดีลกับสุชาติเรียบร้อยไปให้คุณเสียนะครับผมที่เขาอยากได้ตัวของศิลามากๆซึ่งตัวของวาดเองเนี่ยก็เอาศิลาไปให้แล้วก็จังหวะนั้นเองเนี่ยก็ตัวสุชาติเองก็ดูไลฟ์ดูสตอรี่อยู่ก็เห็นว่าทางศาลเจ้าเนี่ยมีการลงสตอรี่ว่าศิลาตัวจริงอยู่กับเขาเป็นการหลอกนะครับผมเอาศิลาตัวปลอมมาติดใส่ไฟใต้กล่องนะครับผมให้มันดูเรืองแสงขึ้นมาสุชาติก็คิดว่าหินนี่มันของปลอมโดนต้มต้องไปเอาหินตัวจริงมาอันใหม่ก็เลยเกิดการที่ว่าตัวของว่าเองต้องกลับมาแล้วก็มาทำเป็นเหมือนกับง้อมาทำเป็นอ้างว่าทำไมถึงไม่ให้หินของจริงทั้งที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยคือตัวปลอมแล้วมันกำลังจะมาต้มเอาหินแต่หินของจริงนั้นอยู่กับเขาไงก็เลยต้องเอาหินปลอมไปแลกหินจริงเพื่อจะได้สลับกันอะไรเงี้ยก็เลยวางแผนหลอกโจรเข้ามาว่าเดี๋ยวเอาหินจริงให้ละกัน
เออแต่สุดท้ายเนี่ยฉันเลือกวีนะแต่ไม่ได้เลือกเธอประมาณแบบนั้นนะฮะวาดเองก็โอเคเดี๋ยวมาแลกหินกันพรุ่งนี้นัดแลกหินซึ่งตัวของซานเองรับอาสาที่จะไปซึ่งจะว่างเนี่ยตอนที่ซานกลับมาอยู่กับวีเนี่ยก็จะเป็นโมเมนต์หวานๆนะครับที่เหมือนกับว่าโอ้ยเขาเรียกว่าหวานจนแค่ว่าตัดจบได้เลยดีกว่าตอนนี้เพราะว่าหวานมากหวานอารมณ์แบบหอมแก้มนู่นนี่นั่นคืนนี้คงไม่ได้นอนเร็วแล้วแหละคือเราโจโกงของเราเนี่ยพอได้วีกลับมาคือไม่ธรรมดาวีเองก็โอ้ตัวเล็กตัวน้อยมากตอนอยู่กับเราโจโกงนะฮะเล่นน่ารักมากอย่างนี้ดีกว่าก็อินเลิฟมาก2คนเป็นพาร์ทที่รู้สึกว่าแฮปปี้สุดแล้วแค่ว่าจะจบตอนนี้ได้เลยไม่จำเป็นต้องมีไปหาหินคืนแล้วแหละแต่สุดท้ายต้องไปเอาหินกลับมาก่อนนะผมก็ไปเอาหินกลับมาก็เลือกซานเองตัดสินใจที่จะไปเองให้วีอยู่เฉยๆเพราะว่าวีเองเนี่ยจริงๆมันเสี่ยงเนาะถ้าวีไปโดนฆ่าอะไรขึ้นมาเนี่ยวีคือคนสำคัญที่จะให้กลืนหินตายไม่ได้ก็เลยเลือกที่ว่าโอเคซานบอกว่าเดี๋ยวฉันไปเองฉันจะเป็นคนไปลุยงานนี้เองนะครับผมก็เลยเลือกที่จะตัดสินใจไปแต่ตอนที่จะไปอ่ะพอแค่ออกห่างจากตัววีเองหรือขี้ทูบมันก็เก่าแล้วก็ล้มนะครับผมป่วยนะฮะต้องไปเอาขี้ทูบใหม่มนเลยว่าเสียเวลาเปลี่ยนขี้ทูบกว่าจะฟื้นอีกอะไรเงี้ยก็จะเสียเวลาในการที่จะแบบว่าไปแลกหินคืนเนาะตัวตัดสินใจเลยจูวีแล้วก็ตัวของเต่าอ่ะเป็นคนเอาหินไปคืนเองนะครับก็เลยตัดสินใจเอาหินไปแล้ววีเองก็เอาไปแล้วเตรียมจะแลกซึ่งตัวของวาดเองก็ลีลาวาดฟ้าเนี่ยก็สุดแบบถ้ามันแบบจะเอาไม่เอาดีเขาลังเลไงว่าตกลงจะมาไม้ไหนอะไรเงี้ยตัววีเองก็บอกว่าแบบจะเอาหรือไม่เอานู่นนี่นั่นพยายามจะเล่นเหมือนกับแบบเหมือนแบบทำเป็นเหมือนว่าจริงๆแล้วอ่ะฉันก็ไม่ต้องการหินหรอกนะจะเอาหรือไม่เอาถ้าไม่เอาก็ไม่เอาฉันจะได้กลับอะไรเงี้ยซึ่งสุดท้ายตัววาดเองก็โอเคหลงติดกับเชื่อแล้วแต่ก็ยังลีลาอีกก็เลยให้เต่ายื่นมาให้แทนแล้วกันก็เลยต่างคนต่างเปิดว่าของจริงหรือเปล่าเปิดขึ้นมาแล้วก็เรืองแสงนะฮะซึ่งมันก็มีไฟอยู่สุดท้ายไฟมันดับโอ้โหนี่มันแบบไม่ยอมเปลี่ยนถ่านมาก่อนไฟมันมาช็อตวันนี้พอไฟมันช็อตปุ๊บก็เลยรู้ว่าความจริงว่านี่คือของปลอมสิ่งที่ตัวของวาดถืออยู่คือของจริงอยู่แล้วก็เลยเกิดการยื้อแย่งกันแล้วก็หล่นมาต่างคนก็ต่างไปหยิบหินขึ้นมาได้คนละก้อนนะครับผมแต่หินที่มันเรืองแสงเพราะว่าอยู่ในมือของวีก็คือของจริงเพราะฉะนั้นตัวที่อยู่ในมือของวีคือของจริงก็เลยถูกวาดขู่ไปขู่มาสุดท้ายหนีสำเร็จเจอตัวของสุชาติพาลูกน้องมาอีกถือปืนมาด้วยนะครับผมต่างคนก็หนีไม่รอดต่างสุชาติเองก็จะฆ่าตัววาดที่เป็นตัวปลอมเหมือนกันก็สุดท้ายก็หนีกันไปหลบอยู่หลังฉากหลบเสร็จแล้วก็เกิดเหตุการณ์ว่าตัวของซานเองได้ฝันนะครับผมเห็นนิมิตที่เหมือนกับว่าเจ้าแม่นีว่ารู้สึกแบบให้ตัวของซานกอดตัวของวีที่ถูกยิงที่หน้าอกนะครับผมคล้ายๆเหตุการณ์เดิมเลยที่เหมือนกับเมื่อแบบ100 ปีที่แล้วแล้วก็เหมือนกับซานเองบอกว่าไม่เอาแบบนี้อีกแล้วไม่อยากได้บททดสอบแบบนี้อีกแล้วเจ้าแม่ช่วยแบบให้ทุกอย่างมันง่ายกว่านี้ได้ไหมอะไรเงี้ยก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมๆกับการที่รู้สึกว่าอ้าวทุกคนไปไหนหมดเหลือแค่รัดกับตัวของฉงนะฮะซึ่งก็เลยว่าอ้าวปล่อยวีไปได้ยังไงตัวซานเองต้องรีบไปช่วยนะก็เลยตัดสินใจที่จะรีบไปช่วยตัวของวีกลับมาซึ่งตัวของสุชาติเองตอนนั้นก็เล่นงานพวกนี้เกือบจะแบบว่าจะเอาชีวิตพวกนี้เรียบร้อยแล้วแหละสุดท้ายเจอตัวของซานมาก่อนนะครับผมแล้วก็มาถึงปุ๊บแล้วก็จบแค่นี้ซึ่งก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปว่าจะช่วยได้ไหมซึ่งตัวอย่างต่อไปเหมือนกับว่าเดี๋ยวเอาวีเนี่ยจะต้องโดนยิงหรืออะไรทุกอย่างอีกเป็นปัญหาอีกตายอีกเหมือนต้องไปวิ่งช่วยเอาวิญญาณกลับมาอีกอะไรวุ่นวายไปหมดนะฮะซึ่งมันก็ค่อนข้างแฟนตาซีนิดนึงแต่ก็เข้าใจสไตล์ช่องวันจะเป็นแบบนี้นะฮะละครจะมีความดราม่าติกนิดนึงมีความเมโลหน่อยมีความแบบว่าเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดก็เกิดขึ้นได้เดี๋ยวต้องลองดูว่าจะเป็นยังไงใน EP ต่อไปซึ่งถามว่าคิดว่าตัวของซานเองเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับซานกันแน่ในเมื่อวีคือตัวจริงอยู่แล้วถูกไหมครับผมแล้วซานเองก็ต้องช่วยเราก็จะมาช่วยคิดว่าเดี๋ยวซานคงจะช่วยได้แหละแต่วีคงจะโดนลูกหลงอะไรสักอย่างแล้วก็เหมือนเดิมกลับมาเหตุการณ์เดิมอีกครั้งหนึ่งแล้วอาจจะเป็นไปได้ว่าต้องเอาศิลาช่วยวีแล้วก็ไม่ได้กลืนศิลาอีกครึ่งหนึ่งเข้าไปอะไรแบบนี้หรือเปล่าทำให้กลายเป็นว่าเขาอาจจะต้องอยู่ได้ถึงแค่วันสุดท้ายครบรอบ100 ปีแล้วก็ตายแต่ก่อนหน้านั้นคงจะมีการไปถล่มแก๊งของสุชาติก่อนนะฮะแต่ก็อาจจะยอมเหมือนกับว่าครบรอบ100 ปีไม่ได้กลืนศิลาแล้วจะยอมตายจากไปอะไรเงี้ยซึ่ง
มันอาจจะมีเหตุการณ์อีกอันนึงที่พลิกขึ้นมาว่าไม่จำเป็นต้องกลืนหินก็ได้แต่การเป็นเจ้าแม่หนีไว้ต้องการทดสอบความรักของทั้งคู่ก็ได้ว่าแค่ทั้งคู่ยอมเสียสละชีวิตให้กันหรือเป็นการยอมแลกซึ่งกันและกันหรืออีกคนนึงยอมที่จะไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อให้อีกคนนึงได้อยู่ต่อไปอะไรแบบนี้หรือเปล่าเพื่อทำให้เขาทั้งคู่กลับมาได้ครองรักกันอีกเหมือนเดิมอาจจะเป็นบททดสอบอะไรบางอย่างก็ได้เงื่อนไขมันอาจจะไม่จำเป็นต้องให้ตัวของวีกลืนหินอย่างเดียวก็ได้มันอาจจะมีเงื่อนไขอื่นอีกก็ได้หรืออาจจะเป็นเงื่อนไขที่ว่าต้องมีการเป็นการตายแทนกันก่อนก็ได้หรือนั่นแหละคือการที่ตัวของซานเองยอมที่จะตายโดยที่ไม่เอาหินอีกครึ่งก้อนมากินก็ได้แต่เอาหินอีกครึ่งก้อนนั้นรักษาวีเพื่อเป็นการทำให้วีกลับมามีชีวิตอีกครั้งก็เป็นได้คือว่าตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องอีก EP หนึ่งเลยอ่ะส่วนอีก EP หนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของการจัดการไอ้พวกผู้ร้ายนะครับผมที่จะมาเอาหินเพราะเรารู้สึกว่าการที่สุชาติไม่จบง่ายๆแน่นอนเพราะสุชาติตั้งใจจะฆ่าแม้กระทั่งหลานตัวเองฆ่าได้เลยเพราะฉะนั้นน่ะจริงๆเขาฆ่าแค่วีคนเดียวเนี่ยเหล่าโจวกงก็ตายแล้วไม่จำเป็นต้องไปเอาหินก็ได้ถูกปะเพราะเหล่าโจวกงก็ใช้หินไม่ได้แล้วไม่มีใครกลืนหินแล้วสุดท้ายหินก็ไปตกอยู่กับคนไปตกอยู่กับเขาอยู่ดีดังนั้นมันมี2 choice เลยคือเขาจะขโมยหินก็ได้หรือเขาจะฆ่าวีก็ได้มันทำได้ทั้ง2 อย่างตอนนี้แหละคือสิ่งที่ต้องรอดูว่าเรื่องมันจบไปทางไหนแต่คิดว่าเขาคงแบบโดนจับหรือโดนอะไรนะในเหตุการณ์นี้โดนจัดการแต่คิดว่ามันคงโดนลูกหลงแหละไปทำให้วีโดนยิงวีอาจจะเข้ามารับกระสุนแทนใครสักคนหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ยก็ต้องรอติดตามต่อเพราะว่ามีฉากเหมือนกับวีมันวิ่งอยู่ในเหมือนกับโลกวิญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ให้ตัวของอาซารับมาช่วยอะไรเงี้ยก็ตัวนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าจะเป็นเหตุการณ์สำคัญ EP ต่อไปก็7-8ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถือไม่เกินกว่าที่เดาไว้ว่าซีราว่าเป็นตัวปลอมนะฮะแล้วก็เหตุการณ์พิสูจน์ก็คือการที่เขามาเจอกับตัวของหมอเติร์ดซึ่งเป็นชาติก่อนก็คือหม่อมไตรนั่นเองก็เป็นตัวพิสูจน์ว่าตกลงเขาไม่ใช่ตัวจริงแล้วก็ตามที่คิดไว้คือสุชาติยังไม่ตายนะครับผมเสียไม่ตายทุกคนยังอยู่ครบตัวร้ายอยู่ครบแล้วก็ตั้งใจเอาหินเหมือนเดิมแต่แล้วก็ตัวของวาดฟ้าก็เป็นลูกน้องของคนเหล่านั้นก็เป็นไปตามที่เดาไว้อะไรเงี้ยทีนี้ถ้าถามว่า EP นี้จะคุยกันประเด็นไหนนะไม่มี2ประเด็นหลักที่พี่แอมอยากคุยนึงคือประเด็นแล้วแหละเรื่องว่าจริงๆแล้ววีจริงๆเขาผิดไหมในมุมของเราเนาะคิดทุกคนคิดว่ายังไงพี่แฮมก็คิดว่าเขาก็จริงๆในมุมของพี่แฮมมองว่าเขาก็ผิดนะจุดประสงค์แรกของเขาคือต้องใจมาขโมยอยู่แล้วแต่มันมาคนผิดที่กลับใจแล้วก็ถ้าเขารู้ว่าถ้าเขาเอาหินไปแล้วตัวของซานเองจะเจ็บป่วยเขาคงไม่ทำเขาไม่ได้คิดแบบนั้นไงเขาไม่รู้มาก่อนว่าหินมันเป็นยังไงหินมันจะช่วยได้ไหมหรือแล้วเขาคิดแค่ง่ายๆว่าสุดท้ายเดี๋ยวเขามาคืนได้แค่ขอยืมใช้ประมาณแบบนี้อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่อาจจะช่วยวีได้ประมาณนึงแต่เขาก็ไม่ได้ช่วยเขาหรอกนะแต่เขาคิดว่าในมุมของเขาคิดแบบนี้เขาไม่ตั้งใจจะทำลายซานหรอกถ้าเขารู้ว่าการเอาหินมาแล้วทำการทำให้ซานตายเขาคงไม่ทำแต่เขาคิดว่าเขาไม่ได้คิดแบบนั้นไงพอเขาคิดตื้นๆคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆเขาเลยเอามาซึ่งเราสึกว่าเขาไม่ได้ผิดนะเพราะเขาคิดน้อยไปเฉยเพราะเขาไม่ได้ตั้งใจเอาหินไปขายหรือเอาหินไปหาเงินหากำไรกับใครอย่างเงี้ยเพื่อเอาไปช่วยคนเหมือนกันเลยช่วยยายเขาแต่ถามว่าจุดประสงค์ที่มาครั้งแรกมันเป็นจุดประสงค์ที่ไม่โอเคไหมใช่แต่พอเขาเกิดความรักขึ้นมาแล้วเขารักในตัวของซาแล้วเราคิดว่าความคิดเขาเปลี่ยนไปการเอาหินไปครั้งนี้คือแค่ยืมใช้ไม่ได้ตั้งใจขโมยแบบนั้นแต่ก็ไม่อยากให้ใครมารู้สึกว่าไม่สบายใจที่เขาเอาไปเลยตั้งใจแบบแอบมาคืนอะไรเงี้ยแต่ทุกคนรู้ความจริงก่อนเพราะซาดันป่วยแล้วว่าประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าถกเถียงเหมือนกันว่าตกลงในมุมของเรามันผิดไหมแล้วควรให้อภัยไหมแต่สำหรับในมุมของเรามันให้อภัยได้เพราะว่าเรารู้สึกว่าส่วนอย่างน้อยซานก็รักแหละและซานก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำไปก็ช่วยเหลือยายเหมือนกันก็เป็นการช่วยเหลือเพราะความรักเพราะฉะนั้นมันก็คือการที่เหมือนแบบคนทำผิดฟิลแบบเป็นความทำผิดที่ก็ความผิดครึ่งนึงอารมณ์เหมือนกับแบบเอาผิดได้ไม่เต็มปากพูดอย่างนี้ดีกว่าแต่จริงๆถามว่าถ้ามองแบบเถียงตรงเลยผิดกฎหมายเลยเป็นเรื่องของกฎหมายผิดอยู่แล้วนะฮะแต่พอความรู้สึกเนี่ยมันเหมือนกับแบบมันก็เอาผิดตัวของวีไม่ลงเหมือนกันอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็เป็นความรู้สึกหนึ่งที่อยากถกเถียงกันอีกประเด็นหนึ่งที่ชอบมากๆเลยคือซีนที่ชอบนะผมซีนที่ชอบซีนหนึ่งคือซีนที่เป็นซีนที่คุณยายคุยกับวีนะฮะแล้วสุดเป็นซีนที่แบบ powerful มากทรงพลังมากดูแล้วร้องไห้ตามแล้วก็แสดงทั้งคู่ดีมากแล้วก็ตัวของออฟโรดเองก็เล่นได้ธรรมชาติมากเล่นดีมากคือรู้สึกว่ามันเป็นบทที่มันให้เห็นถึงคุณค่าของการมีชีวิตอยู่แล้วก็ความทรงจำของคนที่ก่อนตายอะไรเงี้ย
เราว่ามันเรียบเคียงก็ได้เรียบเคียงกับได้หลายๆเรื่องรวมถึงการที่ว่ามันก็ใกล้เคียงกับชีวิตของแบบคนผู้ใหญ่ในบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะคนพ่อแม่พี่ก็แก่มากแล้วมันคล้ายๆกันรู้สึกคือถ้าเรามีอะไรสักอย่างที่เราช่วยเขาได้เราช่วยไหมเราต้องช่วยอยู่แล้วแหละเราคงจะหาทุกวิธีมาช่วยเขาให้อยู่ต่อไปแต่มันก็กลับมาเหมือนกันว่าไอ้การที่เราช่วยเขาเนี่ยมันช่วยเพราะว่าเราเห็นแก่ตัวหรือมันช่วยเพราะว่าจริงๆแล้วเขาอยากมีชีวิตต่อไปแล้วให้เราช่วยมันต่างกันนะฮะมันเหมือนจะเป็นเรื่องที่ใกล้กันแต่มันอาจจะเป็นเหมือนพื้นฐานของความคิดของความเป็นลูกว่าเราต้องหรือคนเป็นลูกเป็นหลานว่าเราต้องช่วยอากงอาม่าเราสิเราต้องช่วยปู่ย่าเราสิเราต้องช่วยตายายเราสิเราต้องช่วยพ่อแม่เราสิให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไปมันเหมือนเป็นจิตสามัญสำนึกอะครับแต่เราลืมไปว่าอีสามัญสำนึกเนี่ยเรากำลังทำร้ายใครอยู่หรือเปล่าสิ่งนี้มันย้อนกลับมาทำให้พี่ได้คิดว่าพี่แฮมเคยมีคุณยายเคยล้มหัวฟาดพื้นนะครับผมแล้วก็เหมือนกับเป็นเจ้าหญิงนิทราไปเลือดฝอยในสมองแตกเขาก็เป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่แบบนั้นทุกคนก็พยายามจะยื้อคุณยายไว้ซึ่งมันเหมือนกับยื้อคนที่เป็นผักอะครับคนที่แบบเขาเป็นเจ้าหญิงนิทราไปแล้วให้กลับมามันทำต่อไปไม่ได้บางทีเรากำลังยื้อร่างเขาให้เขาทรมานอยู่ในร่างนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็น่าคิดแล้วก็มีคุณยายน้อยคือเหมือนกับแบบด้วยความอากงมีหลายอาม่านะครับผมเขาก็เป็นคนที่แบบว่าถูกปั๊มหัวใจขึ้นมาประมาณ3 ครั้งตื่นขึ้นมาจนครั้งที่3เขาบอกเขาไม่ไหวแล้วรอบหน้าปล่อยเขาไปเลยนะเขาไม่อยากจะตื่นมาในร่างกายให้ทรมานแบบนี้อีกแล้วอะไรเงี้ยจริงๆเขาบ่นตั้งแต่รอบแรกแล้วแหละมันกลับมาทำพี่ย้อนคิดว่าว่ะจริงๆแล้วอ่ะคนที่เขาอยู่เขาอยากอยู่หรือเปล่าบางทีเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าจะมาคุยกันนะฮะในบ้านเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าสุดท้ายแล้วว่าวันนึงมันจะเกิดการปรับปรับอะไรขึ้นมาเขาไม่มีสิทธิ์มาให้คำตอบหรือสิทธิ์มาบอกหรอกว่าเขาอยากอยู่หรือไม่อยากอยู่แล้วแต่การที่ได้คุยกันตอนนี้มันเป็นการเปิดใจเหมือนกันซึ่งตอนนี้จริงมันมีพวกกฎหมายที่เรียกว่า Thai Living ด้วยนะครับผม Thai Living Law ที่เหมือนกับว่าคล้ายๆกับการรุนยาค่ายหนึ่งให้คนอย่างพวกเราเนี่ยสามารถจะเขียนได้เลยว่าหากเกิดอาการโคม่าหรือหากเกิดอาการที่เหมือนกับนอนโรงพยาบาลโดยไม่ได้สติเนี่ยเรามีเจตนารมณ์ว่าอย่างไรให้ปล่อยเราให้เสียชีวิตไปเลยหรือว่าให้ยื้อชีวิตเราไว้อะไรอย่างนี้ซึ่งมันเป็นการแสดงเจตนารมณ์คล้ายๆพินัยกรรมแต่ไม่ใช่พินัยกรรมเป็นการแสดงเจตนารมณ์ของคนที่อยู่ในระยะป่วยในระยะที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือโคม่าหรือไม่มีสติซึ่งว่าอันเนี้ยคือพ่อแม่พี่พอรู้เรื่องนี้ว่ามีไอตัวกฎหมายตัวนี้อยู่ก็คือปริ้นมาแล้วก็มาเขียนใส่แล้วก็พกใส่กระเป๋าไว้เลยว่าหากเป็นอะไรนู่นนี่นั่นขึ้นมาต้องสอดเชื่อมเครื่องหายใจหรืออะไรเงี้ยถ้ามันถึงจุดหนึ่งที่รู้สึกว่ามันเป็นการยื้อชีวิตแล้วอ่ะก็ไม่ต้องยื้อแล้วซึ่งเราว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่เราคุยกับพ่อแม่แบบเคลียร์กันเลยนะฮะซึ่งรู้สึกว่ามันทำให้ย้อนดูฉากนี้แล้วรู้สึกว่ามันนึกถึงเหตุการณ์นั้นนี่จริงๆน่าจะเอาคุณแม่มานั่งแต่คุณแม่ไม่สะดวกนะครับผมถ้าคุณแม่มานั่งเนี่ยคุณแม่จะได้พูดเรื่องนี้แบบเต็มเลยว่าแบบจริงๆเขามองมุมนี้ยังไงนะฮะจริงๆแล้วเขารู้สึกคือเขาก็เคยคุยเรื่องนี้เหมือนกันกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยโอเคนี่เป็นประเด็นหนึ่งที่อยากคุยแล้วก็กลายเป็นซีนนี้เป็นซีนที่ the best มากๆซีนหนึ่งเลยที่ชอบนะฮะแล้วเป็นซีนที่ทำให้ตัวของวีเองฉุกคิดขึ้นมาได้แล้วเข้าใจขึ้นมาได้อีกตัวละครที่อยากพูดถึงคือจริงๆคือเติร์ดคือหมดเติร์ดเนี่ยเป็นตัวละครที่รู้สึกคือแบบมาในชาติเนี่ยมันเหมือนกับเขารักวีก็จริงแต่เขาค่อนข้างจะปล่อยเขาไม่ได้เหมือนชาติที่แล้วที่แบบเป็นต้นเหตุของการให้ไม่เกิดการตายเนาะแต่คือชาติที่เขารู้สึกคือเขาค่อนข้างจะรักวีมากแล้วปล่อยให้วีได้เจอคนที่รักจริงๆและก็ยอมที่จะช่วยเหลือด้วยในสิ่งที่วีรู้สึกลำบากอะไรเงี้ยรู้สึกคือเขามาแบบในคราบของนักบุญมากๆในบ้านคือคนเดียวมากมันเหมือนกับแบบเป็นการกลับมาเพื่อชดใช้นิดๆถ้ามองถึงชะตากรรมเนาะมันเหมือนกับว่าใช่แล้วฉันทำผิดกับเธอไว้ฉันไม่ตั้งใจชาตินี้ฉันกลับมาขอโทษเธอฉันกลับมาช่วยเหลือเธอฉันกลับมาเพื่อเติมเต็มบางอย่างที่ฉันเคยทำพลาดไปให้กับวีอะไรเงี้ยเราว่าตัวนี้ก็เป็นบทที่น่ารักเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะสว่างมากๆในมุมของพี่แฮมอีกคนหนึ่งที่อยากจะชมคือจูคืออาจูเป็นคนตัวละครที่เหมือนกับแบบรักอักเจ้าโจกงมากคือแบบรักมากแล้วก็คือเขาไม่ตัดสินใจจากการที่อยากให้เต่าโจกงมีชีวิตรอดนะเขาตัดสินใจแบบเด็กที่เป็นเจเนอเรชันนี้จริงๆอ่ะคือเขาไม่ได้มองถึงว่าฉันต้องอยู่เพื่อใครฉันต้องอยู่เพื่ออะไรแต่ฉันบอกว่าฉันจะมีความสุขเพื่ออะไรในการที่ฉันมีชีวิตอยู่ต่อไปมันคือเด็กรุ่นนี้เลยอ่ะความคิดเหมือนแบบว่าฉันทำในสิ่งที่ฉันมีความสุขดีกว่าฉันทำในสิ่งที่รู้สึกว่าฉันแฮปปี้ดีกว่าฉันเลือกสิ่งที่ฉันมีความสุขดีกว่าแล้วแนวคิดแบบนี้มันไม่อยู่ในรุ่นของอาเหล่าโจกงแน่นอนซึ่งเราชอบซีนนั้นมากๆที่ตั
ตัวของอาจูมันร้องไห้แล้วเหล่าโจกงบอกร้องไห้อะไรอะไรเงี้ยตอนที่อยู่ในสนามหญ้าหน้าบ้านเนาะแล้วบอกว่าแบบถ้าเป็นเหล่าโจกงก็คงแบบตัดสินใจลำบากเหมือนกันน่ะคือเป็นจูคงตัดสินใจไม่ถูกว่าต้องเลือกอะไรอะไรเงี้ยแต่พอมันพูดแบบนั้นมันทำให้ตัวของซานคิดได้ว่าจริงๆแล้วเขาควรจะเลือกทางที่เขามีความสุขซึ่งการที่เขาเลือกแล้วมีความสุขคือการที่เขาจะอยู่กับวีต่อไปก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกวีแม้ว่าจะคนเป็นถึงแม้ว่าจะเป็นคู่ชะตากรรมของเขาก็ตามแต่เขาไม่สนใจแล้วเพราะวันนี้เขารักวีแล้วคือเลือกทางที่เขาจะแฮปปี้มากกว่ามีความสุขมากกว่ามันคือการถ่ายทอดความคิดของเจเนอเรชันรุ่นใหม่ไปที่รุ่นเก่าอะเนาะซึ่งเราสึกว่าจริงๆความคิดแบบนี้มันไม่อยู่ในหัวของคุณปู่เหล่าโจกงแบบซานแน่นอนอะเพราะว่าความคิดของยุคนั้นมันจะเป็นความคิดที่เหมือนกับแบบฉันไม่เลือกสิ่งที่มีความสุขแต่ฉันต้องเลือกสิ่งที่รู้สึกว่ามันถูกต้องอะไรแบบนี้มากกว่าสุดท้ายพอคุยกับหลานเยอะคุยกับอาจูเยอะก็รู้สึกว่าจริงๆเราควรจะเลือกทางที่เรามีความสุขเนาะและส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเขาอะรักตัวของวีด้วยแล้ววีก็เป็นคนเหมือนรุ่นนี้ด้วยมันก็เขาก็มีความตัดสินใจที่เหมือนกับว่ามันทำให้เห็นว่ามุมของการตัดสินใจของตัวของอาซานเนี่ยมันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่มันเปลี่ยนไปจากคนรอบข้างของเขาจากการรับรู้แนวคิดใหม่ๆจากคนรอบข้างของเขาก็เลยเป็นอีกซีนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นซีนของเราโจกงกับหลานสาวที่ทรงพลังมากๆซีนหนึ่งโอเคอีกซีนหนึ่งที่ชอบก็คือซีนที่ไปง้อก็คือการที่ตัวของอาซานไปง้อที่บ้านของวีนะไปดักเจอเนาะแล้วก็ง้อกันนะก่อนที่จะเหมือนกับว่าล้มลงแล้ววีมาช่วยไว้อะไรเงี้ยซึ่งอะไรก็ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วว่าซานคือแบบฉันไม่สนใจอะไรแล้วฉันเลือกเธอฉันรักเธออยากจะคุยกันตรงๆว่าฉันเลือกวีแล้วอะไรเงี้ยแม้จะวีแต่ตอนนั้นจังหวะนั้นวีคงอึดอัดวีคงแบบสงสารวีจังหวะนั้นเหมือนกันนะเพราะเป็นจังหวะที่เหมือนกับวีรู้สึกว่าฉันรู้ฉันว่าเธอรักฉันแต่ถ้าฉันรักเธอตอนนี้เธอตายนะฉันไม่โอเคฉันไม่อยากทำให้คนฉันรักฉันตายอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นคล้องกับฉากที่ทรงพลังอีกฉากหนึ่งคือฉากที่ตัวของออฟโรดเล่นกับเพื่อนเขาวีเล่นกับวีกับต้นนะครับอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นฉากที่ต้นบอกว่าทำไมต้องโกหกไปแบบนั้นทำไมต้องพูดออกไปแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้ววีบอกว่าแล้วฉันจะทำยังไงเนี่ยเมื่อสุดท้ายแล้วเขาเจอคนที่เป็นคู่ของเขาแล้วอ่ะฉันควรจะปล่อยให้เขาได้คู่กับคนที่เขาคู่ควรดีกว่าแล้วทำให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างน้อยฉันก็จะเห็นว่าเขามีชีวิตอยู่ต่อไปฉันจะได้เสียคนรักคือย้ายฉันแค่คนเดียวไม่ใช่ตัวเขาอีกคนนึงเขารู้สึกคือเป็นฉากที่แบบโห powerful มากๆเขารู้สึกว่าทำให้เห็นว่าจริงๆมุมมองของวีมันเปลี่ยนไปแล้วจากวันที่ขโมยหินมาเป็นวันที่รู้สึกว่าวันนี้ฉันรักเขาแล้วฉันอยากจะเสียสละให้เขาแล้วอะอยากให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วว่าก็เป็นฉากที่แบบโอ้แบบเล่นกันดีมากก็ถือว่าสุว่าเล่นกันถึงหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวของแบบปอนเองนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวของแบบอาต้าอู่หรือออฟโรดเนี่ยเล่นกันดีหมดเลยอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นฉากที่ทรงพลังหลายฉากใน2 EP 7 กับ8รู้สึกว่าเป็นดูแล้วแบบชอบแล้วก็อินแต่ฉากที่หงุดหงิดก็คือเป็นการหงุดหงิดสไตล์ช่องวันแหละชอบแบบว่ายื้อให้มันรู้สึกว่ามันลุ้นให้มันอะไรเงี้ยอย่างเช่นฉากตอนเอาหินคืนเนี่ยโอ้โหก็จะได้คืนกันนี่โอ้โหลุ้นกันแบบโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบฉากที่แบบว่าอยู่ดีๆก็จะถึงวันแบบจะให้มันแบบผ่านด้วยไปด้วยดีไม่ได้มันต้องมีแบบโอ้โหคอนฟ lict มีดราม่ามีออฟสเตเคิลมีอุปสรรคแบบอะไรต่างๆนานามันโอ้โหจนแบบเราร้องโอ้โหคือแบบอะไรขนาดนี้วะทำไมคนมันต้องดราม่าได้ขนาดนี้จะแม่หนีวะจะให้มันทุกอย่างมันง่ายๆบ้างไม่ได้เลยหรออะไรอย่างเงี้ยเป็นฟิลแบบนั้นซึ่งมันก็เป็นสไตล์ของช่องวันแหละจะทำให้รู้สึกว่าคนดูมันลุ้นจนหงุดหงิดแต่ที่หงุดหงิดสุดอะก็คือหงุดหงิดอะไรรู้ไหมหงุดหงิดการที่แบบว่าทำไมตัวของซานอะถึงให้หินวีไปแบบง่ายมากๆเลยมันคือเรารู้สึกฉากนั้นอะฉากที่วีขอซานอะรู้สึกว่ามันไม่ได้ทรงพลังขนาดที่รู้สึกว่าถ้าเป็นเราอะเราจะรู้สึกผิดต่อวีต่อวาดมากๆเลยที่จะให้หินกับวาดไปไม่ใช่พูดผิดพูดเป็นวีวาดนะครับผมคือมันรู้สึกว่าฉากเนี่ยมันทรงพลังไม่พอที่รู้สึกว่าคือวาดเองอะเราอาจจะเพราะเรามองในมุมของงานที่เราถูกว่ามองว่าวาดเฟกก็ได้นะแต่เมื่อกี้เราลองดูคิดแล้วคิดอีกทีหนึ่งรู้สึกว่าในมุมของเราถ้าเราเห็นคนที่มาขอหินจากเราอะมันควรมีครั้งตั้งคำถามแหละว่าแบบเธอจะเอาหินไปทำไมหินนี้ไม่มีค่าอะไรกับเธอหินเอาหินไปแล้วเธอทำอะไรได้คือมันแบบมันควรจะมีอะไรอย่างนี้ที่มันฉุกคิดนิดนึงอ่ะมันรู้สึกว่ามันไม่มีโมเมนต์หรือ process แบบนั้นเลยในการคิดของตัวของซานเองแต่คือซานแค่รู้สึกว่าฉันรู้สึกผิดและฉันให้หินเธอไปเลยแค่นั้นเลยอ่ะโดยที่ไม่คิดว่าถ้าหินไปแล้วฉันตัวเองฉันเป็นยังไงฉันจะอยู่รอดต่อไปไหมนะฉันจะใช้ชีวิตอีก20 วันหรือ2 อาทิตย์ที่เหลือกับวีต่อไปได้ยังไงคือมันลืมคิดตัวนี้ไปหรือเปล่ามันง่ายไปนิดนึงไงมันเลยเหมือนกับแบบเป็นการจงใจให้เอาหินไปให้เพื่อจะแบบว่าสุดท้ายแล้วกลับมาต้องมาเอาหินแลกกันอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้นิดนึงคือไม่ชอบบทตรงนี้นิดนึงอ่ะ
มันเหมือนกับเป็นแบบมันเหมือนยัดนิดนึงแม้แต่เข้าใจคือถ้าสมมติให้เหตุผลเป็นเหมือนกับแบบว่าตัวของวาดเองอะเลือกที่จะขโมยหินออกไป แล้วซานรู้ความจริงว่าเอาหินไปอะแล้วรู้สึกว่ายังรู้สึกดีสักกว่าว่าหรือว่าเอาหินไปแล้วรู้ว่าเป็นตัวปลอมอย่างเงี้ยอาจจะรู้สึกดีสักกว่าด้วยซ้ำที่มาขอหินกันเฉยๆอะไรเงี้ยมันดูแบบนิดนึงอ่ะหรือว่าถ้าเป็นแมวมาเนี่ยแบบว่าหรือว่าวาดขอแบบว่าถ้าคุณซานเองจะเลือกไม่เลือกวาดจะเลือกวีอ่ะวาดขออย่างหนึ่งได้ไหมคือวาดขอเอาหินเนี่ยไปช่วยคนสักคนหนึ่งหรือว่าจะขอเอาหินนี้ไปเก็บกับตัวเป็นของมันคือแบบเหตุผลนะมันแบบมันน่าจะมีเหตุผลอื่นที่มันอยู่เนี่ยทั้งที่จริงมันก็ว่าเหตุผลยากแหละคือมันก็ต้องยัดนิดนึงเพื่อจะให้มันเกิดเป็นเหตุการณ์ของการที่เอาหินมาแลกกันนะเนาะหรือการขโมยหินบางทีมันก็เข้าใจทางทีมเขียนบทแล้วว่ามันจะเขียนบทยังไงให้มันไปอย่างนั้นได้มันก็เลยออกมาแบบมันแบบมันดูจงใจเป็นนึงมันดูแบบตั้งใจเขียนเป็นนึงประมาณนี้แหละรู้สึกว่าตรงนี้ไม่ค่อยชอบบทตรงนี้นิดนึงมันดูตั้งใจให้หรือถ้าสมมติว่ามันมีบทที่แบบว่าอลอดจูกงได้คิดนิดนึงว่าทำไมถึงต้องให้เขาไปหรือแค่รู้สึกว่าโอเคหินไม่สำคัญกับฉันอีกต่อไปแล้วฉันแค่อยู่กับวีก็พอแล้วอะไรเงี้ยก็โอเคได้อะไรเงี้ยมันแบบมันแค่ไม่มี process ตรงนั้นอ่ะมันเลยเหมือนดูตัดสินใจง่ายไปหมดนิดนึงโอเคก็น่าจะประมาณนี้ครับผมการ recap EP 7 กับ 8นะคะเดี๋ยวเราดู9 กับ 10สัปดาห์หน้าก็คือตอนจบแล้วนะครับผมน่าจะเข้มข้นมากๆเลยพี่แฮมอาจจะไม่ได้แปะภาพอะไรนะครับผมเพื่อประกอบในการเล่า recap ครั้งนี้เลยนะขอโทษด้วยเพราะว่ามือแบบว่าตอนนี้มือขวามันใช้ไม่ได้นะมันห้อยสลิงเนี่ยอัลตร้าสลิงอยู่เนี่ยมันห้อยแขนขวาอยู่เพราะฉะนั้นน่ะมันจะจับเมาส์อะไรเพื่อจะลากรูปลำบากมากก็เลยแบบว่าไม่อยากรบกวนคนอื่นด้วยนะฮะก็เลยรู้สึกแบบยากนิดนึงในการที่จะเอาภาพมานั่งแปะทีละรูปหรือไปแคปมาอะไรเงี้ยก็ขอโทษด้วยละกันประมาณนี้นะคะผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจนะคะแล้วก็ใครสอบถามอาการมาหลังบ้านบอกว่าอยู่ในช่วงพักฟื้นนะครับผมตอนนี้ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็พักฟื้นประมาณ2 อาทิตย์อยู่บ้านหลังจากนั้นก็ไปทำงานได้แต่ก็ห้ามยกไหล่1 เดือนนะครับผมเป็นเอ็นไหล่ฉีกจากอุบัติเหตุปีที่แล้วเกิดอุบัติเหตุมาก็ต้องระวังกันด้วยนะครับทุกคนบางทีเราเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยเสร็จแล้วเราไม่รู้ว่าเราคิดว่ามันแบบว่าแค่อักเสบเนาะตอนแรกก็ฉีกนิดหน่อยแล้วก็ไม่ดูแลตัวเองมากสุดท้ายกลายเป็นฉีก 100% นะครับผมก็ระวังด้วยเผื่อเกิดคนเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงแล้วก็ต้องลองหาแบบหลายๆวิธีรักษาดูก่อนแล้วก็ลองหาอะไรคำตอบดูก่อนอย่าไปเชื่อหมอคนเดียวหรือเชื่อหมอครั้งแรกบางทีมันแบบบางทีเราไว้ใจอะไรมากจนเกินไปแล้วก็คิดว่าคำอธิบายแรกหรือคำตัดสินแรกหรือคำที่วินิจฉัยแรกมันดีที่สุดแล้วบางทีมันไม่ใช่นะบางทีถ้าสมมติเรารู้ตัวก่อนว่าจริงๆเส้นเอ็นมันซ่อมไม่ได้แล้วหรือว่าเส้นเอ็นมันแบบฉีกขาดบางส่วนอะไรเงี้ยบางทีมันต้องอยู่ในช่วงภาวะที่ต้องคล้องแขนตลอดเวลาเราอาจจะคล้องแขนแต่ปีที่แล้วแต่จะเห็นว่าพี่แฮมไม่ได้เคยคล้องแขนเลยเพราะคิดว่ามันไม่ได้เป็นอะไรหนักอะไรเงี้ยสุดท้ายไอ้ที่เราไม่คิดว่าเป็นอะไรหนักอ่ะถ้าหมอเขาบอกเราสักนิดนึงอ่ะมันกลายเป็นว่ามันอาจจะดูแลตัวเองได้ดีกว่านี้กลายเป็นว่าสุดท้ายไอเอ็นที่มันขาดบางส่วนคือมาสัก 70-80% น่ะมันกลายเป็นขาด 100% ไปเลยสุดท้ายเลยต้องมาแบบผ่าตัดดึงเส้นเอ็นกลับมาต่อกระดูกใหม่นะฮะก็เลยเป็นแบบวุ่นวายขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยเพราะจริงๆมันก็สุขภาพนะครับอุบัติเหตุเกิดได้ตลอดอย่าลืมซุปกันอุบัติเหตุด้วยนะฮะรู้สึกว่าเป็นเหตุเจอเหตุการณ์นี้เข้าไปนี่รู้เลยว่าแบบว่ามีหลายอย่างที่มันแบบว่าทำให้พี่แฮมมองภาพเปลี่ยนไปมากในการใช้ชีวิตก็เลยเตือนไว้ด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าแบบก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเรื่องสำหรับสุขภาพนะขอจะหายไวๆเหมือนที่ทุกคนแบบอวยพรเข้ามานะครับผมก็หวังว่าทุกคนขอบคุณทุกคนอีกครั้งด้วยนะแล้วก็พูดฝากทุกคนด้วยว่าอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะบางทีเราถึงเรารักษาแล้วอุบัติเหตุก็เกิดได้เสมออย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้เอ็นฉีกจริงเนาะไม่ใช่เอ็นฉีกปลอมๆที่จะไปอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างนี้ วันนี้ประมาณนี้ดีกว่าครับผมขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะได้เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย